สวัสดีครับผมแจ็คกี้คนค้นดวงครับปรับบ้านปรับธุรกิจปรับชีวิตด้วยโหราศาสตร์จีนไทยนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคลินิกค้นดวงนะครับตามคำเรียกร้องนะครับที่เราได้เคยคุยกันไว้นะครับแล้วก็มี FC หลายท่านเหลือเกินนะที่ติดตามช่องของ LT Vision มาก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับนะในการเป็นพันธมิตรที่ดีต่อกันนะครับนะก็ที่นี่นะครับคลินิกค้นดวงของเราครั้งนี้ก็น่าจะเป็นทางการแล้วก็ผมก็จะไลฟ์ประมาณทุกอาทิตย์นะครับอาทิตย์ละครั้งนะครับโดยประมาณแต่ครั้นี้เรื่องของวันเดี๋ยวขอเซตนิดนึงเนื่องจากว่าภารกิจในแต่ละวันเนี่ยนะมันค่อนข้างที่จะหลากหลายมากนะครับนะแล้วก็ต้องผูกดวงต้องอะไรจีปาถาหมดนะครับพื้นที่แห่งนี้ครับเป็นพื้นที่ของการเข้าใจชีวิตของเราด้วยศาสตร์ของฟ้าดินนะครับแล้วก็จิตใจของเรานะวันนี้ครับเราจะนำกรณีศึกษาจริงนะครับจากผู้ชมทางบ้านที่ได้
ส่งเข้ามาใน Line แอดนะครับรวมถึงข้อความนะทั้ง YouTube Facebook นะครับมาร่วมพูดคุยแล้วก็ถอดรหัสชีวิตผ่านโหราศาสตร์ไทยแล้วก็จีนนะครับรวมถึงหลักฮวงจุ้ยเบญจธาตุที่มีมุมมองผ่านพลังงานธรรมชาติครับทุกคำถามที่คุณส่งเข้ามานะครับไม่ใช่แค่เรื่องของดวงแค่ใครคนใดคนหนึ่งนะแต่มันคือภาพสะท้อนชีวิตของอีกหลากหลายคนเลยครับที่กำลังเดินทางอยู่บนเส้นทางเดียวกันในระหว่างไลฟ์สดนี้นะครับผมแจ็คกี้นะครับก็ได้เรียนหลากหลายศาสตร์เหลือเกินนะครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยทุกศาสตร์เนี่ยนะฮะถ้าเราเรียนกันจริงๆแล้วเนี่ยมันจะบอกให้เราอยู่กับใจอยู่กับตัวอยู่กับปัจจุบันจริงๆนะครับนะถ้าท่านมีคำถามหรือว่าเรื่องราวที่อยากจะให้ผมช่วยวิเคราะห์นะครับเพื่อเป็นแนวทางแล้วก็เป็นวิทยาทานให้กับเพื่อนๆนะหลายๆท่านก็ส่งกันเข้ามาได้นะครับสามารถพิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์ด้านล่างนี้เลยนะครับด้านข้างมั้งไม่แน่ใจข้างไหนนะสามารถพิมพ์ได้แล้วก็ถ้ามีจังหวะมีเวลาเนี่ยผมจะตอบสดในรายการนะครับหรือว่าถ้าไม่ทันผมก็จะรวบรวมมาตอบในสัปดาห์ถัดๆไปนะครับแล้วก็สำหรับท่านที่อยากจะส่งคำถามเข้ามาเพิ่มเติมนะครับสามารถส่งเข้ามาที่ Line Official คนค้นดวงนะครับผมส่งลิงก์ในคอมเมนต์นี้ไว้ละนะครับ Line Official นี้นะที่มีว่าที่จะมีตัวเน้นตัวสีเหลืองๆนะครับเขียนว่า Line OA คนค้นดวงคุณคลิกลิงก์เข้าไปเลยครับคลิกจากมือถือเนาะแล้วก็มันจะเป็น QR code นะครับท่านก็สามารถที่จะเพื่อนเป็นเพื่อนได้นะครับแล้วก็สอบถามเข้ามาได้นะครับเพื่อให้เรานำรวบรวมคำถามต่างๆของท่านนะครับนะมาตอบในทุกสัปดาห์ให้เพื่อนๆฟังกันนะครับเพราะรายการนี้เนี่ยเราไม่ได้แค่ดูดวงเพื่อทำนายอนาคตอย่างเดียวนะครับแต่เราดูเพื่ออะไรครับก็เพื่อที่จะรู้นะแล้วก็เข้าใจชีวิตของเราเนี่ยให้มันลึกมากขึ้นนะฮะเพื่อบริหารจัดการชีวิตได้อย่างมีทิศทางแล้วก็เพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตให้สอดคล้องกับธรรมชาติของฟ้าดินแล้วก็จิตใจของเรานะครับโหราศาสตร์ไทยเนี่ยจะช่วยให้เรารู้ในเรื่องของเวลาส่วนโหราศาสตร์จีนเนี่ยจะช่วยให้เรารู้ถึงพลังงานฮวงจุ้ยเบญจธาตุช่วยให้เรารู้ถึงสมดุลของชีวิตนะครับแล้วก็เมื่อเราเนี่ยได้รู้จัก3สิ่งนี้แล้วเนี่ยเราสามารถที่จะจัดการพลังงานของดวงเราเนี่ยเพื่อให้ไปในทิศทางที่ถูกต้องสมดุลนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคนค้นดวงครับคลินิกค้นดวงปรับบ้านปรับธุรกิจปรับชีวิตครับวันนี้เราจะชี้ชัดจัดเต็มให้คุณครับโอเคนะครับในระหว่างที่ผมนำคำถามคำตอบของ FC นะครับมาตอบนะแล้วมันก็จะเป็น case study ก็ท่านสามารถที่จะฝากดวงกันเข้ามาฝากก็เรียกฝากคำถามเข้ามาได้นะครับเดี๋ยวทักทายกันนิดนึงก่อนนะครับคุณ Little One Farm Stay ครับสวัสดีค่ะนะสวัสดีครับทักทายนะครับนะคุณนภัสนันนะครับทักทายไทยแลนด์อันบ็อกสวัสดีครับนะครับคุณชัดใจสวัสดีครับ FC ตัวยงทั้งนั้นนะครับโอเคเข้าใจกันได้นะครับนะก็ FC ของทางคนค้นดวงเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือผมไม่ค่อยได้เข้ามาไลฟ์เนาะพอไม่ไลฟ์เนี่ยมันก็เป็นเรื่องปกตินะครับที่ทางช่อง YouTube เขาก็จะมาส่งออกให้กับ FC ช้าแต่ว่า FC เนี่ยเข้าไปดูหลังบ้านผมเถอะนะในแต่ละครั้งเนี่ยจะมีคนติดตามเข้ามาดูเยอะนะครับก็เราก็คือช่องเราไม่ได้มูเนาะมันไม่ได้มูแบบคือจะมูก็มีติ่งนิดแค่นั้นเองอะนะมันมีหลักวิทยาศาสตร์หลักที่สามารถที่จะทักทายหลักที่สามารถยืนยันได้นะเพราะมันจะเกี่ยวกับเรื่องของเหตุและผลนะเรามาดูกันครับวันหนึ่งเราจะมีครั้งหนึ่งเนี่ยเราจะมีประมาณ24คำถามนะครับแล้วก็สำหรับ24คำถามต่อครั้งเนี่ยผมก็จะมาทำเป็นคลิปย่อยๆนะครับเผื่อใครเจอปัญหาแล้วก็ลองไปแก้ลองไปปรับดูนะครับเราจะไม่เน้นนะไม่นิยมเน้นให้ไปไหว้เจ้าเข้าทรงนะไปบูชาผีไม่ใช่นะครับแต่เราจะอาศัยให้ท่านเนี่ยเข้าใจหลักธรรมชาติจริงๆนะครับคำถามแรกครับคือคุณพีทนะครับคุณพีทก็คือใช้อีเมลนะใช้ชื่อของไลน์ว่า PT _ งานแห้งนะครับนะเป็น FC ทางบ้านนะครับเขาบอกว่าผมนั่งทำงานใกล้ประตูออฟฟิศคนเดินผ่านทั้งวันครับงานไม่ค่อยเข้าเจ้านายไม่เห็นค่าต้องเปลี่ยนทิศโต๊ะทำงานใหม่นะครับนะไม่ทราบวันเวลาเกิดนะคุณพีทไม่ได้ให้วันเวลาเกิดมาผมพูดแบบนี้นะ
สิ่งที่คุณพีทส่งเข้ามาครับเนื่องจากว่าเราไม่เห็นวันเวลานะครับถ้าเราไม่เห็นวันเวลาครับในทางฮวงจุ้ยเนี่ยมันดีอย่างหนึ่งคือถ้ามันไม่รู้เวลาสถานที่เกิดคุณไม่ได้บอกอะไรแล้วมาเลยแต่คุณบอกว่าสถานที่ของคุณเป็นยังไงอะไรยังไงเราใช้ทิศทางในทางฮวงจุ้ยศาสตร์จีนเขาจะเรียกว่าวิชาดูชัยภูมิครับชัยภูมิคืออะไรครับก็คือดูสิ่งแวดล้อมรอบข้างคุณว่ามันมีอะไรมันหยินเกินไปไหมมันหยางเกินไปไหมนะครับในภาพที่คุณพีทส่งเข้ามานะตั้งโต๊ะทำงานนะครับโต๊ะทำงานเนี่ยจะอยู่กลางช่องลมพอดีนะครับพลังมันยังไม่ทันรวมครับมันจะถูกดูดออกไปทางประตูหมดเลยนะหลักฮวงจุ้ยเบญจธาตุเขาบอกงี้นะเขาบอกว่านะประตูเท่ากับน้ำก็คือห่วงก็คือการดึงลมเข้ามานะครับมันถึงจะเกิดจุ้ยก็คือโชคลาภนะประตูเนี่ยมันคือการไหลเข้าไหลออกครับส่วนพนักพิงด้านหลังเนี่ยมันคือดินมันคือเสถียรภาพมันคือความมั่นคงนะมุมมองกว้างไกลครับทั้งหมดเนี่ยที่เรานั่งแล้วเรามองเนี่ยในออฟฟิศเนี่ยมันคือวิชั่นก็คือภาพที่เรามองได้ไกลแค่ไหนมันสะดุดมีอะไรมาบังไหมนะครับงานเติบโตครับเท่ากับธาตุไม้นะไม้ก็คือมุมงานการขยายงานของเราเนี่ยนะครับส่วนเครื่องมือนะครับระเบียบเครื่องมือเท่ากับธาตุทองครับก่อนลงมือนะครับก่อนลงมือแก้พาคุณเข้าไปยืนกลางเหตุการณ์นี้ก่อนนะสมมุติเหตุการณ์นี้คือเหตุการณ์สามก๊กนะสามก๊กนะครับตอนศึกผาแดงครับนะยืมลมตะวันออกนะเขาว่าค่ำคืนนึงครับนะแม่น้ำฉางเจียนะนิ่งเหลากับลมหายใจครับเรือของเราปีซุนกวนจอดเรียงเป็นแนวเลยครับทัพโจโฉนับร้อยครับต่างผูกโซ่ตรึงกันไว้ครับเนื่องจากว่าตอนนั้นเนี่ยทหารโจโฉเนี่ยเป็นทหารบกนะเขาต้องมาสู้ทางเรือนะครับเขาก็หลงกลนะทัพของขงเบ้งนะให้ผูกโซ่เอาไว้มันจะได้ไม่โครงเคงครับนะก็เหมือนกับโต๊ะทำงานนะฮะที่นั่งติดผนังเกินไปมันไม่สามารถที่ขยับได้นะพอรุ่งสางครับขงเบ้งนะเขาก็ใช้วิชาเรียกลมนะเรียกเสียงกองดังรัวนะครับจุดคบเพลิงนะฮะเพื่อที่จะไปเผาเรือของโจโฉลาบเป็นหน้ากองครับเพราะอะไรเขาขยับไม่ได้อันนี้มันก็เหมือนกับหลักของฮวงจุ้ยแหละครับอาศัยทิศทางลมอาคเนย์อะไรก็ว่ากันไปนะครับฉะนั้นเหตุการณ์นี้ครับชนะเพราะจัดตำแหน่งให้ตรงกับทางลมนะครับก่อนที่จะรบแล้วกลับมาที่ออฟฟิศของคุณพีทบ้างนะครับนะคุณพีทนะเขาเรียกว่าการนั่งต้านลมนะครับที่คุณส่งภาพมาให้ผมนะเหมือนเรือโจโฉนะฮะมันนั่งนะมันต้านลมนะทิศทางลมมาทางนี้แต่ว่าคุณอยู่ใต้ลมนะประมาณนั้นนะครับฉะนั้นเนี่ยเวลามันลมมันพัดเข้ามาฮะเข้าออกทางประตูตลอดเวลาเนี่ยพลังมันไม่เคยรวมตัวฮะมันกลายเป็นว่าคุณต้องนั่งทำงานทั้งวันมันไหลเข้ามาปะทะหน้าคุณนะประมาณนั้นการแก้เราแก้เป็นขั้นเป็นตอนนะครับดูจากภาพครับนะอันแรกเลยต้องมีพนักพิงนะครับในนี้เนี่ยดูแล้วเป็นเก้าอี้ที่มันไม่มีพนักพิงฉะนั้นจะต้องหาเก้าอี้ที่มีพนักพิงนะครับพนักพิงที่ดีกว่าที่คุณนั่งเก้าอี้ลอยๆนะครับแล้วก็พนักพิงอันนี้มันจะช่วยเก็บพลังนะไม่ให้ลมจากประตูเนี่ยมันดึงดูดสมาธิคุณไปนะอันที่หนึ่งแน่ๆเพราะว่าบางทีเนี่ยมันไม่มีพนักพิงนั่งมันก็จะหงายหลังใช่ไหมฉะนั้นเขาถึงบอกว่าหลังต้องเป็นภูเขาก็คือพนักพิงนะครับแล้วก็ไม่หันหลังให้ประตูครับนะถ้าเราหันหน้าเข้าประตูเราอาจจะต้องเฉียงนิดหนึ่ง30-45 องศาขึ้นไปนะครับนะให้พอเห็นคนเข้าออกได้นะครับไม่หันหลังเข้าประตูนะฮะอันที่สามครับนะซ้ายสูงขวาโล่งนะครับนะเขาเทียบเท่ากับว่านะซ้ายนะครับขวาเสือขาวซ้ายมังกรเขียวฝั่งนี้เนี่ยนะทางจีนเขาก็บอกว่าให้วางเหมือนกับเป็นแฟ้มเป็นชั้นหนังสือไว้ส่วนด้านขวาเนี่ยให้โล่งเวลาเราจัดโต๊ะทำงานนะมันจะเพิ่มโอกาสในเรื่องของการเงินการงานไหลเข้ามาไม่ติดขัดเจ้านายก็จะได้เห็นเราและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยเวลาเราถ้าโต๊ะเราโล่งเวลาเรานั่งทำงานบางทีมันมีเป็นความลับอะไรที่เป็นความลับเนี่ยมันจะลำบากนิดนึงนะก็เลยต้องทำอย่างนั้นอันต่อมาครับให้เพิ่มไฟนิดนึงนะครับเพิ่มไฟนะอาจจะมีโคมไฟเล็กๆหรืออะไรที่มันเป็นไฟหลอด LED เล็กๆทำให้มันเริ่มมีแสงสว่างมากขึ้นนิดนึงเพราะดูจากในรูปเนี่ยแสงเนี่ยมันน้อยนะครับตั้งโคมไฟส่องเอกสารนิดนึงให้โฟกัสนะให้หรือว่าอาจจะมีฉากกั้นเตี้ยๆหรือจะมีโต๊ะแฟ้มนะครับโต๊ะเก็บแฟ้มหลังๆหรือเป็นตู้คุณลองดูว่าจะจัดยังไงให้ได้นะครับเพื่อลดแรงปะทะของลมนะครับนะแล้วก็
ความเป็นระเบียบนะเราต้องใช้ธาตุทองครับเก็บสายไฟอุปกรณ์เข้าที่นะพอดูจากรูปเนี่ยโต๊ะลุงลังมากนะโต๊ะรกคือเงินรั่วโอกาสนะมันจะหล่นออกไปนะครับนะเพื่อไม่ให้เติบโตแล้วก็เราใช้ต้นไม้นะครับในการวางเพื่อที่จะเสริมความมีชีวิตชีวานะประมาณนั้นนะสรุปภาพรวมนะครับรวมน้ำไม่ให้พัดนะครับเก็บดินให้มั่นจุดไฟให้ชัดเจนนะแล้วก็เติมไม้ให้มันโตสามารถวางทองได้เป็นระบบนะครับอันนี้เราก็สามารถที่จะจัดได้ง่ายๆนะครับใครมีออฟฟิศที่เจอสถานการณ์แบบคุณพีทก็จัดแบบนี้นะครับเราไม่ได้รอปาฏิหาริย์นะครับเราจัดตำแหน่งให้ลมมันทำงานให้เรานะครับนะพอทำครบ7 วันครับคุณน่าจะมีความรู้สึกที่นิ่งขึ้นงานไหลเข้างานไหลมากขึ้นนะครับแล้วก็เจ้านายเรียกใช้บ่อยเพราะว่าพลังเนี่ยมันถูกรั่วมันถูกรอยรั่วออกไปนะครับประมาณนั้นชี้ชัดจะเต็มนะครับโอเคนะมี FC ถามเข้ามามีอะไรเพิ่มเติมครับสวัสดีครับทักทายครับโคมไฟหินเกลือได้ไหมฮะโคมไฟหินเกลือได้ครับก็ตั้งบนโต๊ะนะตั้งบนโต๊ะทางซ้ายมือของคุณนะครับเพราะอย่าลืมทางด้านซ้ายเนี่ยนะถ้าตามหลักชัยภูมิฮวงจุ้ยเวลาคุณมองเนี่ยนะคุณมองด้านไหนถนัดกว่ากันถูกไหมคนมาเนี่ยนะส่วนใหญ่เนี่ยคุณมองขวามือถนัดมากกว่าไหมด้านซ้ายไม่ถนัดเนาะเขาอาศัยหลักชัยภูมิครับก็คือเวลาตรงนี้มาเนี่ยมันจะป้องกันก่อนนะประมาณนั้นโคมไฟหินเกลือก็ตั้งได้นะครับแบบเนี้ยอย่างเงี้ยนะครับคุณก็ตั้งแล้วเพิ่มความสว่างให้มันนุ่มนวลมากขึ้นอารมณ์จะดีขึ้นนะครับสวัสดีครับคุณอลิสานะครับพี่อ้วนสวัสดีครับโอเคเราไปคำถามต่อไปครับคำถามนี้จาก FC นะครับ FC ที่ใช้ไลน์ว่า FON_beauty88 นะครับนะคุณฝนนะฮะคุณฝนมาอาจารย์คะหนูเปิดร้านเสริมสวยได้ปีหนึ่งแต่ลูกค้าเริ่มน้อยลงเรื่อยๆทั้งที่โปรโมชั่นลดแลกแจกแถมนะทำแล้วทำเลดีมากคนเดินเยอะแต่ร้านกลับเงียบลงทุกวันเกี่ยวกับฮวงจุ้ยไหมนะครับคุณฝนคำถามเนี่ยสำคัญมากๆเลยนะเพราะว่าในทางฮวงจุ้ยเบญจธาตุเนี่ยร้านเนี่ยตัวร้านของเราเปรียบเสมือนร่างกายครับธาตุก็เหมือนกับอวัยวะครับนะพลังก็คือเลือดนะถ้าร้านของเราคนเยอะแต่ไม่มีใครเข้ามานะมีคนเยอะมากมายเดินผ่านไปผ่านมาถ้าไม่มีคนเดินเข้ามาถือว่ามันไม่มีห่วงก็คือพลังที่เข้ามาเพื่อที่จะสร้างจุ้ยก็คือน้ำก็คือเงินคือทองนะครับถ้าห่วงจุ้ยมันไม่มาจุ้ยไม่เกิดครับนะร้านไม่มีพลังดึงดูดนะลองนึกภาพครับนะผมดู3ก๊กเยอะนะ นึกถึงตอนซุนกวนเล่าปีโจโฉแข่งกันเขาว่างั้นนะครับเขาเปิดเมืองรับคนเลยครับเมืองโจโฉใหญ่อลังการมากแต่เขาเข้มงวดมากนะเขาปิดประตูตลอดเวลาคนก่อนจะเข้าเขาก็ต้องเดินเข้าให้ทหารตรวจตาเยอะแยะมากมายนะครับคนก็ไม่อยากจะเข้าแต่พอมาถึงเมืองของเล่าปีครับนะมีลมพัดสบายๆเปิดประตูเมืองต้อนรับประชาชนตลอดเวลาใครเดือดร้อนเข้ามานะครับทหารก็ถามสารทุกข์สุขดิบนิดหน่อยเข้ามาตลอดเวลานะครับข้างในก็มีร้านค้าเยอะแยะมากมายนะครับมีการร้องรำทำเพลงมีเสียงปรบมือเสียงหัวเราะคุณอยากเข้าร้านไหนความรู้สึกนะคนก็อยากเข้ามานะโดยไม่รู้ตัวเลยเพราะว่ามันโอเคการจัดร้านของคุณฝนก็เหมือนกันนะครับดูรูปร้านของคุณฝนเนี่ยลูกค้านะเขาไม่ได้เลือกด้วยสายตาอย่างเดียวนะเขามองอย่างเดียวเนี่ยอันนี้คือองค์ประกอบแต่พลังงานของความรู้สึกอันนี้คือสำคัญใครมีร้านค้านะครับนั่งเฉยๆไม่เรียกลูกค้านะนั่งลูกค้ามาก็ยิ้มเกรงใจไม่กล้าทักนะครับก็ถือว่ามันไม่เป็นการเรียกแต่ถ้าเรียกเกินไปมันก็หยางเกินไปจะทำยังไงครับมันจะต้องจัดกิจกรรมหรือทำอะไรที่มันสอดคล้องที่มันมีความสุขทำให้ลูกค้าเวลาเราคุยกับลูกค้าแล้วเราสบตา eye contact เนี่ยมันทำให้ลูกค้ามีความรู้สึกว่าน่าคุยด้วยเข้าไปฟังมันสักหน่อยถึงแม้จะไม่ซื้อเข้าใจไหมเพราะเวลามันมีคน1 คนเข้ามายืนนะครับคนที่2คนที่3เดินผ่านเขามีอะไรคุยกันคนที่2เข้าคนที่3มองเข้าต่อเคยไปไหมอารมณ์ประมาณฉันจะกินข้าวร้านไหนแล้วฉันขับรถไปเนี่ยไอ้ร้านเนี่ยฉันมีความรู้สึกว่าคนมันเยอะเหลือเกินอีกร้านหนึ่งทำไมมันไม่มีคนเลยหรือคน2 คนคุณเลือกเข้าร้านไหนนี่แหละครับเขาเรียกว่าอารมณ์นะ emotional ประมาณนั้นนะครับเมื่อพลังมันไม่ไหลลื่นมันดูแล้วมันทึบๆตันนะดูจากรูปภาพเนี่ยร้านค้าเนี่ยทางเข้าเนี่ยมันรู้สึกเหมือนกับมองเข้าไปข้างในร้านมัน
ไม่โปร่งอ่ะอาจจะประหยัดไฟหรือเปล่าไม่มีลูกค้านะก็ต้องลองดูเรื่องไฟนะครับ3 จุดเลยครับที่เราควรจะแก้ไขนะครับอันแรกเลยประตูร้านครับประตูร้านเนี่ยเปรียบเสมือนน้ำนะธาตุน้ำควงจะเข้ามาครับนะประตูต้องเปิดรับพลังนะครับนะไม่ใช่ขวางทางลมนะถ้ามีป้ายอะไรหรือมีต้นไม้เขาทำต้นไม้เนี่ยในรูปมีต้นไม้นะหรือมีเก้าอี้หรือมีอะไรที่มันมาขวางทางนะฮะมันเหมือนกับปิดประตูอ่ะมันไม่สวยอันที่สองครับแสงในร้านอย่างที่บอกครับเหมือนธาตุไฟนะร้านเสริมสวยฮะคือธุรกิจของไฟนะร้านเสริมสวยคือธุรกิจของไฟครับนะฉะนั้นเนี่ยมันเกี่ยวกับเรื่องของความงามความเปล่งปลั่งเรื่องของแสงใครเหมือนกันนะถ้าทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของความสวยความงามเรื่องของแฟชั่นเรื่องของสวยๆงามๆน่ะไฟเป็นเรื่องสำคัญถ้าคุณขายของขายธุรกิจทำธุรกิจที่เกี่ยวกับแฟชั่นความสวยความงามคุณจะต้องมีไฟคุณจะต้องมีสปอตไลท์ในการส่องสินค้านี่แหละเขาเรียกว่านะเรียกลูกค้านะครับแต่ถ้าไฟเราควรจะจัดให้มันดีๆนะครับมันจะมีมือถือเนาะเอาไว้ใครมีโอกาสเราจะคุยกันในเรื่องของการใช้แอปมือถือในการวัดแสงเขาจะมีหน่วยเรียกที่เรียกว่าลัก LUX นะซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะสามารถวัดว่าไม่ให้มันสว่างมากเกินไปนะแสงแรงมากเกินไปอะไรอย่างเงี้ยคุณเข้าไปในร้านสะดวกซื้อ7 11ดิถ้าคุณโหลดโปรแกรมคำว่าลักก็ได้พิมพ์คำว่าลักโหลดในแอปสโตร์ของคุณนะแล้วคุณเข้าไปในเซเว่นนะครับ500 ลักขึ้นไปถึง700 ลักเลยอ่ะในเซเว่นนะครับคุณลองดูก็ได้นะครับเราควรใช้แสงวอร์มไว้ก็ได้นะครับวอร์มไลท์นะเพื่อดึงดูดธาตุไม้เยอะๆให้มันเติบโตนะครับอีกข้อหนึ่งคือมุมเก็บสิ่งของคือธาตุดินครับถ้าเราเก็บสิ่งของรกๆนะครับนะโดยเฉพาะในมุมตะวันตกเฉียงใต้นะครับมันจะหมายถึงเสถียรภาพนะครับมันจะทำให้พลังงานอุดตันเขาเรียกว่าชี่ก็คือลมนะชี่ชอช้างสระอีไม้เอกอ่านว่าชี่นะภาษาจีนนะครับก็คือลมคือพลังงานมันไม่สามารถไหลเวียนได้มันก็ตันดังนั้นร้านไหนร้านขายของร้านไหนเนี่ยที่ไม่เก็บของให้มันเรียบร้อยแต่เรียบร้อยเกินไปมันก็อาจจะไม่ค่อยเวิร์กเนาะมันจะต้องดูประเภทธุรกิจนะฮะแต่ว่าอย่างโดยรวมแล้วให้ใช้ธาตุทองเข้ามาช่วยก็คือเก็บของให้เรียบร้อยมันจะทำให้ดูดีนะครับสำหรับเคสนี้ครับผมอยากให้คุณฝนลองเปลี่ยนร้านดูนะฮะเปิดแสงนะครับเปิดประตูโล่งๆนะมีกิจกรรมอาจจะมีเสียงเพลงเสียงอะไรก็ว่ากันไปอันนี้สำคัญเรายังไม่ได้ดูคุยกันในเรื่องของปราณ8วิชาปราณ8นะชัยภูมิเราคุยแค่ดูชัยภูมิแต่ถ้าเรื่องของปราณ8การเสริมเนี่ยต้องดูว่าทิศหน้าร้านของคุณฝนน่ะอยู่ทิศไหนถ้าอยู่ทิศเหนือมันเกี่ยวกับเรื่องของการพักผ่อนนะเรื่องของสมาธินะฉะนั้นถ้าอยู่ทิศเหนือคุณก็ต้องเอาเสียงเพลงนะครับมีลำโพงเล็กๆเปิดร้านวางไว้นะครับให้มันเกิดความดึงคนเข้ามาเพราะว่าทิศเหนือเนี่ยมันทิศแห่งการพักผ่อนถ้าคุณปล่อยมันเงียบมันก็จะล้างเกินไปมันก็ไม่ดีเนาะแต่ตรงนี้มันบังคับไม่ได้เนาะประตูหน้าร้านอ่ะเราก็ต้องปรับดูนะครับนั่นแหละนะครับร้านคุณฝนนะครับก็ไม่ต้องลดราคาอีกแล้วนะท่านทำตามนี้นะครับแค่เปิดพลังให้ถูกจุดนะคนก็จะรู้เองว่าร้านนี้ใช่ชี้ชัดจะเต็มนะครับโอเคคำถามคำตอบในระหว่างนี้ใครมีคำถามอะไรก็สอบถามนะครับสวัสดีค่ะกำลังอยากสั่งไว้ตั้งโต๊ะทำงานนะครับขอบคุณ FC ใครท่านไหนต้องการที่จะคุยนะครับหรือสอบถามปัญหาเข้ามาชี้ชัดจัดเต็มแน่นอนนะครับส่งสามารถสอบถามเข้ามาได้นะครับในส่วนของ Line OA ของคนดวงผมส่งเข้าไปให้ดูอีกครั้งหนึ่งแล้วในไลฟ์สดนะครับเคาะจอเคาะใจได้เนาะนะเดี๋ยวผมจะทำเป็นคลิปช็อตนะครับคลิปสั้นๆคลิปแยกเป็นเรื่องแล้วก็คุณก็ไปดูเองนะครับว่าเป็นยังไงอะไรยังไงส่วนใครที่อดรนทนไม่ไหวอยากจะถามอะไรก็แอดไลน์เข้ามาถามได้นะครับท่านต่อมาครับคำถามที่3คุณเอกครับใช้ชื่อไลน์ aekนะ suphan นะครับสุพันธ์นะเอกสุพันธ์นะครับเป็นผู้ชมทางบ้าน FC ส่งมาทาง Line OA นะครับเขาถามว่าผมนั่งโต๊ะทำงานตรงข้ามหัวหน้าโดยตรงจัดออฟฟิศกันยังไงที่นี่นั่งโต๊ะแบบหันหน้าหาหัวหน้าเลยโอเคที่อาจจะแคบนะครับ
เห็นหน้าแกทุกวันครับแต่พูดกันไม่ค่อยรู้เรื่องนะรู้สึกเครียดเหมือนโดนกดทับตลอดนะอยากรู้ว่ามันเกี่ยวกับพลังหรือธาตุไหมครับโอเคคุณเอกฟังดูแล้วเนี่ยบางทีมันเหมือนเป็นเรื่องเล็กๆนะแต่ว่าคุณเอกเนี่ยคือคนที่บอกได้ดีที่สุดว่านั่งหันหน้าหาหัวหน้าทำงานเนี่ยมันมีอยู่2 อย่างที่จะทำให้คนรู้สึกแบบเครียดมากคือนั่งหันหน้าเผชิญกันอันที่1อันที่2เรานั่งข้างหน้าหัวหน้านั่งข้างหลังเนี่ยมันมีวิธีแก้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับนะโต๊ะทำงานตรงข้ามกันครับมันเท่ากับอะไรมันเท่ากับสายตาเราเนี่ย eye contact มันต้องชนกันมันก็เท่ากับพลังชนกันถูกไหมโต๊ะทำงานตรงข้ามกันชนกันพลังงานชนกันครับบางคนคิดว่ามันแค่เรื่องบังเอิญนะแต่ทางฮวงจุ้ยเบญจธาตุมันคือไฟเจอไฟแรกไฟนะครับเมื่อสายไฟนะเมื่อไฟเนี่ยมันส่องนะเข้าหากันมันไม่มีตัวกรองเนี่ยมันจะเกิดความร้อนสะสมครับนะร้อนสะสมมากๆนะจิตใจเล่าร้อนรุ่มร้อนบางทีจะทำนู่นทำนี่ก็ติดขัดอันนี้ไม่ควรนะออฟฟิศไหนนี่เวลาจะจัดนี่อย่าให้พนักงานหันหน้าชนกันนะจะเกิดความขัดแย้งนะครับแต่ถ้าทำงานเนี่ยควรอย่าให้ชนกันนะครับเป็นแนวเดียวกันก็ว่ากันไปนะมันมีอีกทริคหนึ่งที่มาก่อนเคยไปแก้ให้กับนะF4 นะครับก็คือออฟฟิศเขาเนี่ยนะพนักงานออกบ่อยมากนะหันหน้าชนกันด้วยส่วนหนึ่งนะครับผมบอกว่าถ้าไม่อยากให้คนหันออกไปนะอันนี้วิชามารหน่อยๆก็คือให้นั่งให้เขาหันเรียงเข้าข้างฝาเลยครับโอ้เปอร์เซ็นต์การออกน้อยมากนะครับเคสนี้เพราะอะไรเพราะเขาไม่ได้ไปคุยกับใครนั่งหันหน้าเข้าข้างฝาก็คือชีวิตฉันไม่เห็นอนาคตแล้วฉันอยู่บริษัทนี้โอเคสุดเงี้ยประมาณนี้นะประมาณนั้นนะครับโอเคนะครับมันจะเกิดความร้อนสะสมเนาะในเคสสตั๊ดดี้อันนี้ลองสังเกตดูครับเวลาคุณนั่งตรงข้ามใครนานๆหรือคุณไปนั่งร้านกาแฟแล้วคุณนั่งตรงข้ามกันเนี่ยคนไม่รู้จักหรือคนที่เขามีอำนาจมากกว่าคุณนะโดยเฉพาะคนที่พี่มีพลังงานเยอะกว่าที่บอกนะครับใจเรามันจะเริ่มหดหู่ครับร่างกายมันก็จะเริ่มเกร็งนะสมองก็จะเริ่มป้องกันตัวแล้วครับนะทุกคนจะเริ่มโปรเทคละไม่อยากที่จะพูดอะไรมากหรือไม่อยากที่จะบอกอะไรหมดนะครับอันนี้คือในกรณีที่เรานั่งแล้วเหมือนกับสายงานการบังคับบัญชาครับเนี่ยแหละฮะที่เขาเรียกว่าไฟชนไฟครับทางแก้ครับทางแก้มี2 วิธีครับเคสนี้ครับก็บอกว่า1ครับระดับของพลังงานเราจะปรับยังไงครับหมุนโต๊ะให้เฉียงนิดนึงซ้ายหรือขวาเล็กน้อยนะเพื่อเลี่ยงนะครับเพื่อเลี่ยงเวลาคุณมองเนี่ยหัวหน้าคุณอยู่นี้คุณปรับไปนิดนึงตาคุณไปคอนแทคนี้แล้วครับถึงแม้ตรงนี้จะอยู่แต่มันก็โอเคดีกว่าประจันหน้าป่ะนะอันที่2หาต้นไม้เล็กๆครับต้นไม้เล็กๆอาจจะเป็นต้นว่านอะไรก็ได้ที่เป็นมงคลนะที่เขาฮิตกันนะเอาไปวางโต๊ะเลยวาง2 ฝั่งเลยครับวางประดับให้มันสวยมันจะดูให้มันซอฟต์ขึ้นนะครับแล้วก็หลังจากนั้นครับเราอาจจะมีหาสีเขียวสีฟ้าหรือสีที่มันโทนอบอุ่นถนอมสายตานะประดับบริเวณโต๊ะคุณนะครับประดับแบบไม่ประดับนะไม่ใช่ว่าคุณเอาสีมาทาหรือเอาผ้ามาวางไม่ใช่นะอันนั้นมันจงใจเกินไปอาจจะประดับยังไงให้เขาแบบไม่รู้ตัวนะคุณลองไปหาไอเดียดูนะครับอันที่2ครับอันแรกเราแก้ระดับพลังงานอันที่2เราแก้ระดับจิตใจครับนะครับก่อนเข้าห้องครับก่อนเข้าห้องทำงานหรือเดินมาโต๊ะทำงานเนี่ยให้คุณหายใจลึกๆนะแล้วตั้งเจตนาว่าวันนี้เรามาทำงานเข้ามาทำงานหาเงินนะไม่ได้มาหาเรื่องโอเคป่ะนะครับการตั้งใจแบบนี้เนี่ยมันจะเป็นการเปลี่ยนคลื่นพลังงานในสมองเราอันนี้คือทางจิตวิทยาทางวิทยาศาสตร์นะครับแล้วเวลาคุยกับหัวหน้าครับอย่ามองตาเราอย่ามองตาเขาเวลาเราคุยกับใครที่มันมีอำนาจมากกว่านะครับอันนี้เป็นวิธีเฉพาะนะครับอย่ามองตาเขาครับให้มองตั้งแต่ปลายจมูกลงถึงปากครับเวลาเขาคุยกับเราเขาจะมีความรู้สึกเหมือนเราคุยกับเขามองหน้าเขาแหละแต่จริงๆไม่ใช่เหมือนกันหรือเวลาเราคุยกับผู้ใหญ่เรามองแค่ประมาณตรงนี้พอเพราะว่าบางทีการสบตาผู้ใหญ่บางคนเขาไม่ชอบนะครับบางคนเขาเฮ้ยทำไมถึงมองหน้าฉันแบบกล้าอะไรเงี้ยบางคนเขาเจ้ายศเจ้าอย่างเนาะเรามองแค่ระดับนี้มันจะมีความรู้สึกตาเรามันจะอ่อนนุ่มลงซอฟต์ลงอันนี้ก็คือการวิเคราะห์เนาะก็อย่างที่บอกคนค้นดวงเราไม่ได้แนะนำให้คุณเชื่อเรื่องของไสยศาสตร์แต่ให้เชื่อเรื่องของพุทธศาสตร์ก็คือธรรมะก็คือธรรมชาติความสัมพันธ์ในที่ทำงานครับบางทีเนี่ยมันไม่ใช่ใครถูกใครผิดแต่ว่ามันคือพลังที่มันไม่สมดุล
บางทีมันพูดคุยกับโชคโคกห้าแต่มันเป็นเรื่องงานแล้วก็คุยแบบปกติแต่บางทีไอ้คนรับพลังเนี่ยนะมันรู้สึกว่าไอ้คนนี้ทำไมมันแข็งกร้าวจังนะประมาณนั้นนะเมื่อคุณเปลี่ยนครับเมื่อคุณเปลี่ยนคุณปรับพลังงานปรับพลังความรู้สึกนะครับคุณจะรู้สึกเลยว่าคำพูดเดิมๆนะจากหัวหน้าคนเดิมของคุณเนี่ยวันนี้เนี่ยมันจะไม่ค่อยได้แทงจิตใจคุณมากแล้วคุณจะมีความรู้สึกว่าโอเคมากขึ้นโอเคไหมจำไว้นะฮะคุณเอกนะคนที่เข้าใจพลังงานธรรมชาติสถานที่ย่อมควบคุมดวงชะตาโดยไม่ต้องต่อสู้กับใครเลยนะครับที่ชัดจะเต็มนะครับโอเคมาเดี๋ยวเราดู FC ก่อนว่าเป็นยังไงบ้างสอบถามเข้ามาได้นะครับคุณกระแตนะคุณมาลีสุขเกษมไม่ชอบคนข้างหลังทำไงดีคะเอาต้นไม้มาขั้นค่ะถูกต้องครับมารบทุกวันเลยค่ะเอาต้นไม้นะครับเอาต้นไม้แล้วก็อย่างที่บอกของคุณมาลีเนาะคุณหากระจกที่เป็นกระจกไอเนี้ยกระจกกระจกนูนเป็นเล็กๆอย่างเงี้ยคุณไปซื้อ DIY แล้วคุณก็มาติดตรงที่คอมคุณก็ได้คอมคุณในระดับสายตาเนี่ยนะมันเป็นจิตวิทยาอย่างหนึ่งเวลาคนข้างหลังคุณเวลามันนั่งเวลาถ้ามันมองกระจกข้างหลังมันจะสะท้อนมากกว่าเวลามันจะแอบดูอะไรคุณมันจะนู่นนี่นั่นมันจะรู้สึกว่าเหมือนกับคุณก็แอบดูมันอยู่เหมือนกันโอเคป่ะแล้วกระจกมันเป็นกระจกนูนมันจะเห็นภาพตั้งเวลาคุณมองเขาเหมือนกันคุณก็จะมองเห็นว่าอ๋อกำลังทำอะไรอยู่อะไรประมาณแบบนี้อันเนี้ยคือหลักและเหตุผลว่าทำไมถึงใช้กระจกนูนนะทางฮวงจุ้ยเขาแก้กันเนี่ยคือการใช้ธรรมชาติวิทยาศาสตร์เข้ามาแก้หรือกระจกเว้าเหมือนกันมันก็มีวิธีการในการนำมาใช้ซึ่งกระจกเว้าเนี่ยไม่ค่อยเวิร์กนะครับไม่ค่อยเวิร์กในที่นี้คือมันเหมือนกับการทำร้ายฝ่ายตรงข้ามนะซึ่งทางฮวงจุ้ยเขาก็แก้กันเยอะซึ่งผมก็จะไม่แนะนำเนาะเราจะใช้วิธีการของการใช้จิตวิทยาการใช้ธรรมชาติเข้ามานะครับคุณมาลีสุกเกษมนะประมาณนี้ไปลองใช้กันดูนะครับคำถามต่อมาครับคุณนิดานะคุณนิดาใช้คำว่านิดาด้วยสกอร์โฮมออฟฟิศครับนะผู้ชมจากอินบ็อกซ์ใน Facebook ครับเขาถามมาว่าช่วงนี้ทำงานจากที่บ้านรู้สึกสมองตันๆเหมือนไม่มีแรงบันดาลใจเลยค่ะทั้งที่ก่อนหน้านี้ไอเดียพุ่งทุกวันอยากรู้ว่ามันเกี่ยวกับฮวงจุ้ยหรือพลังงานในบ้านไหมคะคุณนิดานี่คือหนึ่งในอาการที่คนยุคนี้เจอกันมากครับไฟไฟหมดกลางบ้านเขาเรียกไฟก็คือพลังงานของเราเนี่ยเวลาเราอยู่บ้านครับก่อนหน้านี้เนี่ยคุณเคลื่อนไหวทุกวันใช่ไหมตื่นเช้าไปทำงานเดินทางเจอผู้คนนะแต่พอคุณมาอยู่บ้านนานๆคุณกลับมาอยู่บ้านแล้วคุณยิ่งไม่ได้เดินไปเดินมาคุณนั่งอยู่กับโต๊ะทำงานหรือคุณไม่ได้ทำอะไรเนี่ยเลยเนี่ยไฟที่มันเคยวิ่งไฟไอเดียไฟในการทำงานมันกลายเป็นไฟนิ่งครับพอมันนิ่งมันก็เหมือนกับเทียนที่อยู่ในห้องที่มันไม่มีลมพอมันไม่มีลมสุดท้ายมันก็ดับเองมันก็เผาผลาญตัวเองอันนี้คือวิทยาศาสตร์ถูกไหมในทางเบญจธาตุครับเบญจธาตุธรรมชาติพลังไฟธาตุไฟคือพลังงานของการสร้างสรรค์เนาะไฟต้องอาศัยลมแล้วก็ไม้เพื่อให้ลุกแต่พอเราไปอยู่ในห้องแคบๆนะโต๊ะเดิมๆทั้งวันนะพลังไฟมันขาดลมครับพอขาดลมมันก็ขาดพื้นที่ในการเติบโตขาดพื้นที่การเติบโตขาดธาตุไม้ส่งเชื้อไฟให้มันโชดช่วงคุณก็จะง้อยเหงาไปเรื่อยๆนะถ้าคุณไม่ทำอะไรวิธีแก้มี3วิธีครับก็คืออันแรกเลยครับก็คือปลุกลมซะนะลมในที่นี้ก็คือธาตุไม้เพื่อที่จะมันส่งให้ไฟเกิดลุกขึ้นอีกทีหนึ่งนะครับเปิดหน้าต่างให้ลมเข้านะให้ลมเข้านิดหน่อยนะวันละ10 นาทีเป็นอย่างน้อยแต่ถ้าจริงๆแล้วถ้าผมอยู่บ้านเนี่ยเวลาผมอยู่บ้านกลับมาบ้านทุกวันนะอันนี้ใช้ได้เลยใช้ทริคนี้ได้เลยลักษณะวิธีการเรียกห่วงนะครับห่วงก็คือลมนะลมเนี่ยเวลาการเรียกลมเนี่ยก็คือเราเปิดหน้าต่างทุกบานเลยครับเปิดหน้าทะลุถึงหลังแต่ถ้าใครมีข้างหน้าไม่มีหลังหรือมีซ้ายก็เปิดให้มันสามารถที่จะลมโฟลว์เข้ามาได้นะครับนะมันคือการหมุนเวียนอากาศเข้ามาครับในทางวิทยาศาสตร์ครับอากาศถ่ายเทเท่ากับอะไรเท่ากับสุขภาพมันจะดีขึ้นแต่ถ้าบางคนถามว่าอาจารย์ทำไมบ้านตัวเองเนี่ยอยู่ใกล้เล้าเป็ดเล้าไก่อยู่ใกล้ปั๊มน้ำมันอยู่อะไรต้องเปิดมันเหม็นก็ไม่ต้องเปิดครับนะอันนี้เนี่ยคุณถูกบังคับไปโดยปริยายคุณก็ต้องแก้ไขยังไงครับคุณก็ต้องเปิดแอร์เอาหรือมีเครื่องฟอกอากาศเอาถ้าแพงนะเรายังซื้อไม่ได้เราก็ใช้ลมในการเป่าในการดูดลมนะในการเป่าลมออกจาก
ห้องของเรานะไปที่ประตูของเราเปิดประตูซะให้มันเปิดอากาศออกไปข้างนอกนะแล้วเราก็ไปใช้ลักษณะของพัดลมดูดนะเปิดอย่างเงี้ยเพื่อเป็นการดูดอากาศปล่อยอากาศเข้าไปหน้าบ้านหรือทางไหนที่คุณสะดวกนะก็ใช้วิธีนี้เอานะครับเพราะว่าห้องเนี่ยถ้าเราไม่ปิดเป็นระยะเวลานานเนี่ยในทางวิทยาศาสตร์นะครับนะห้องเราถึงแม้เราจะปิดประตูสังเกตไหมเราปิดประตูมิดชิดทุกวันเลยนะแต่มันมีฝุ่นได้ยังไงนะยิ่งในห้องคนที่มีแอร์โอ้โหเวลาคุณเปิดไอ้ผงกรองไอ้แผ่นกรองมาฟิลเตอร์เนี่ยโอ้โหคุณเจอแต่ฝุ่นมันมาได้ยังไงเพราะมันมวลของบรรยากาศภายนอกฮะมันมากกว่ามวลในห้องฉะนั้นมันจะทำไงฮะมันก็ดันอัดอากาศเข้ามาในห้องเพราะในห้องมันยังมีพื้นที่เหลืออยู่ใช่ไหมอากาศทุกวันนี้มันวิ่งมามันเจอหน้าต่างมันเจอช่องมันเจอตรงไหนมันอัดเข้าไปฮะนะทางกลศาสตร์ของลมมันก็จะเอาฝุ่นอะไรเล็กๆอ่ะนะเข้ามาอะไรมาก็มากองอยู่ในนี้เปิดแอร์มันก็จะติดเปิดพัดลมคุณเคยสังเกตไหมเปิดพัดลมฝุ่นมันมาได้ยังไงเห็นไหมนี่แหละฮะก็คือการถ่ายเทนะครับฉะนั้นคุณอยู่บ้านครับนะทุกวันเนี่ยเปิดประตูเนี่ยคือถ้าถามผมนะจริงๆนะถ้ามีเวลานะเปิดประตูเปิดหน้าต่างให้ลมมันเข้าอย่างน้อยๆวันละชั่วโมงครับโอเคอันที่สองครับนะเติมไฟก็คือธาตุไฟครับนะอย่านั่งในมุมมืดนะหรือใต้หลอดไฟนะใต้หลอดไฟที่มันสลัวนะครับนะเปลี่ยนแสงนะให้เปลี่ยนแสงเป็นวอร์มไว้นะครับหรือเพิ่มแสงธรรมชาติเพราะไฟคือแรงขับเคลื่อนของจิตใจเรานะครับอันที่สามครับจัดโต๊ะนะจัดโต๊ะให้มีชีวิตนะมีธาตุน้ำกับธาตุไฟให้มันบาลานซ์กันนะครับใส่ต้นไม้เล็กๆบนโต๊ะที่เรานั่งทำงานนะไม่ใช่เพื่อความสวยงามนะฮะแต่เพื่อให้มันมีชีวิตชีวาครับต้นไม้เนาะหรือว่าจะวางรูปถ่ายสถานที่ที่เราอยากไปชอบเที่ยวภูเขาน้ำตกหรือวางรูปถ่ายเรากับครอบครัวกับแฟนกับพ่อแม่ก็ได้นะที่เราเคยไปแล้วประทับใจมันสร้างแรงบันดาลใจของเรานะครับเพื่อให้จิตใจของเรามันสัมผัสนะจิตใจเวลาตามองครับนะในทางพุทธศาสนาครับเขาบอกมีรูปนามขันธ์ห้ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณครับนะเอาง่ายๆรูปก็คืออะไรรูปก็คือสิ่งที่เราเนี่ยฮะรับรู้สัมผัสได้เขาเรียกทวารหกนะตาหูจมูกลิ้นกายใจมันก็จะเป็นรูปรสสิ่งเสียงสัมผัสรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสมันส่งเข้ามาในสมองเราครับนะสิ่งที่มันรับรู้ครั้งแรกเลยครับมันคือวิญญาณนะวิญญาณมันรับรู้ความรู้สึกต่างๆที่มันรับมาจากทวารหกก็คือไอ้ตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยสัมผัสทางกายสัมผัสทางใจเนี่ยใจก็คือความรู้สึกกายก็คือมากระทบถูกไหมพอมันเสร็จปั๊บมันจะส่งไปไหนต่อล่ะครับถ้ามันเคยประทับใจมันก็ส่งเข้าไปในเวทนาฮะเวทนาก็คือรู้สึกสุขทุกข์ไม่สุขไม่ทุกข์เฉยๆนะมันส่งต่อทำอะไรต่อฮะไปส่งต่อตัวสังขารทางพุทธศาสนาก็คืออะไรฮะการปรุงแต่งพอปรุงแต่งเสร็จปั๊บสมองมันก็เนี่ยวิธีการทำงานของสมองเนี้ยนะสุขทุกข์นะขยายความนะครับสมองก็จะจำนะเขาเรียกว่าเวทนาสัญญาสังขารเวทนารูปเวทนาสัญญาส่งเข้าไปในสัญญาครับสัญญาก็คือในสมองเราเนี่ยจดจำสัญญาทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเติบโตมาตั้งแต่เกิดจนโตเนี่ยเขาเรียกว่าสัญญามันอยู่ในเนี้ยครับอะไรที่เราเคยเจอเคยจำเกิดการสัมผัสจากการเขาเรียกเวทนาสุขทุกข์ไม่สุขไม่ทุกข์นะความโศกเศร้าความเสียใจความดีใจทุกอย่างมันเป็นสัญญาเมื่อเรามาเจอเหตุการณ์เก่าๆมันก็จะกลายเป็นอะไรครับมันก็จะดึงออกมาอีกว่าเราเคยทุกข์เคยสุขแล้วขยายความต่อประมาณนี้นะครับเขาก็เลยบอกว่าวิธีการที่จะทำให้เราถ้าเราอยู่บ้านนะครับเราควรที่จะดูอะไรที่มันเพลิดเพลินนะดูอะไรที่มันเป็นการขยายทำให้จิตใจเราเกิดการเคลื่อนไหวตลอดเวลานะครับสำหรับเคสนี้นะครับคุณนิดาก็อย่าลืมนะแรงบันดาลใจไม่ใช่ของหาง่ายหายากไม่ใช่หาง่ายคุณแค่เดี๋ยวนี้ง่ายๆเปิดดูมือถือเปิดดู TikTok ถ่าย TikTok ไปนะถ่ายอะไรไปคุณก็จะเห็นทั้งหมดเลยนะครับนะเมื่อบ้านมันไม่มีลมนะไม่มีลมไม่มีห่วงเข้ามาไฟมันก็ไม่เกิดครับมันก็มอดฉะนั้นเนี่ยคุณสังเกตไหมคุณมีญาติผู้ใหญ่หรือมีคนรู้จักเขาอยู่ในที่อับชื้นนะลกอยู่ที่มืดเขาจะยิ่งเฉาไปยิ่งเฉาแต่ถ้าเมื่อไหร่คุณให้เขาเกิดมีแอคชั่นนะเกิดมีการเดินเหินพูดคุยนะโอ้เขาก็จะมีชีวิตชีวามากขึ้นนะครับฝากไว้กับทุกท่านของคุณนิดาก็ประมาณนี้นะครับชี้ชัดจะเต็มขอดื่มน้ำนิดนึงมีคอมเมนต์เข้ามาไหมครับโอ้ยนะมา
มาลบกันทุกวันเลยค่ะไม่ชอบคนข้างหลังทำไงดี เอาต้นไม้มาขั้นค่ะก็คุณมาลีสุกเกษมคุณติดกระจกนูนเลยนะคุณเอาไปติดไปซื้อมาได้อันเล็กๆแค่นี้มาเท่านี้ก็ได้อันใหญ่หน่อยก็ได้ถ้าคุณอยากจะขู่เขาอะนะอันนี้เป็นจิตวิทยาเขาจะระแวงคุณถ้าคุณอันใหญ่หน่อยก็จะระแวงคุณเป็นกระจกนูนนะอย่าเป็นกระจกแบบเรียบๆนะเพราะกระจกเรียบมันประจันหน้าเกินไปแล้วคุณก็จะระแวงเองแต่ถ้าเป็นกระจกนูนนะมันเหมือนหลอกตาเขาเข้าใจปะเออโอเคไปกันต่อครับนะคำถามต่อมาครับนะคุณบอสนะฮะผู้ใช้ Line ID ว่า boss.itdept นะผมเป็นหัวหน้าแผนกไอทีมีลูกน้องเก่งแต่ใจร้อนบางคนชอบเถียงบางคนชอบบางคนเฉื่อยผมพยายามบาลานซ์ทีมแล้วแต่บรรยากาศในห้องทำงานมันตึงๆเหมือนอยู่ในสนามรบแบบนี้แก้ด้วยฮวงจุ้ยได้ไหมครับโอเคคุณบอสนี่ก็เข้าไปจัดฮวงจุ้ยให้นะเข้าไปจัดอะไรแกแล้วนี่แกก็คงจะปรับโต๊ะอีกมั้งนะแกเรียนรู้แกเก่งรู้แกเรียนรู้ทุกศาสตร์แล้วแกก็ไปปรับอะไรแกตอนนี้เละเทะหมดแล้วก็ไม่ว่ากันนะก็ลองดูโอเคคุณบอสคุณไม่ได้อยู่ในสนามรบหรอกนะแบบนี้นะแต่มันอยู่ในห้องที่ไฟกับน้ำสาดใส่กันทุกวันนะสิ่งที่คุณแจ้งมานะครับในทางเบญจธาตุนะคนที่พูดไว้ทำเร็วใจร้อนคือคนธาตุไฟคนที่นิ่งเฉื่อยรอคำสั่งคือคนธาตุน้ำนะส่วนหัวหน้าอย่างคุณก็คือดินอยู่กลางระหว่างนะน้ำกับไฟนะครับปัญหาเกิดเพราะอะไรครับนะเคสนี้เนี่ยปัญหามันเกิดจากไฟกับน้ำไม่สมดุลนะครับถ้าไฟมากน้ำก็จะเดือดนะถ้าน้ำมากไฟก็จะดับหัวหน้าที่อยู่ตรงกลางครับจึงกลายเป็นหม้ออัดแรงดันจริงไม่จริงคุณเป็นโดยไม่รู้ตัวนะครับผมอยากให้คุณลองหันมามองห้องทำงานในแง่พลังแล้วก็สิ่งแวดล้อมครับนะห้องที่มีเครื่องเซิร์ฟเวอร์เยอะๆฮะไฟสีขาวแรงๆนะเสียงพัดลมดังๆอย่างเงี้ยนะมันคือพลังไฟที่เยอะเกินไปถูกไหมไฟมากไปคนจะพูดเร็วหัวจะร้อนครับแล้วก็ความเห็นมันมักจะขัดแย้งชนกันนะครับแต่ถ้าไฟน้อยเกินไปห้องมันจะมืดมันจะอับไม่มีลมนะพลังน้ำมันก็จะเกะกะนะครับมันจะเอื่อยเฉยชานะครับห่วงจุ้ยองค์กรที่ดีนะห่วงจุ้ยองค์กรที่ดีเนี่ยต้องมีไฟที่อบอุ่นนะครับแล้วก็น้ำที่ไหลเบาๆนะวิธีการจัดสมดุล4ข้อง่ายๆเลยครับตามรูปที่ส่งมานะครับนะอันแรกครับปรับแสงครับนะควบคุมไฟครับใช้วอร์มไว้นะครับนะหรือว่าโคไว้นะครับไฟอบอุ่นนะจะช่วยให้สมองมันไม่ร้อนมากนะครับหรือว่าผมไฟหินเกลือก็ได้นะคุณไปตั้งเงี้ยคุณไปตั้งให้มันมีจุดเซนเตอร์หน่อยนะครับนะแล้วแต่ห้องคุณเลยนะครับว่าอยู่ห้องแบบไหนอะไรยังไงมันจะช่วยในเรื่องของทำให้คุณสบายตามากขึ้นนะครับอันที่2นะครับคุณเติมต้นไม้ก็ลงไปผมจะใช้หลักแบบนี้ประมาณแบบนี้เอาง่ายๆคือวิทยาศาสตร์ครับต้นไม้มันจะทำให้เรารู้สึกมองแล้วมันสบายตาแสงสีเขียวนะมันซอฟต์มากขึ้นต้นไม้จะช่วยดึงดูดพลังไฟที่มันเป็นส่วนเกินครับนะมันทำให้อารมณ์ดีขึ้นเมื่อเราเห็นต้นไม้เห็นธรรมชาติแล้วก็ช่วยส่งต่อพลังน้ำให้ไฟทำงานได้ดีขึ้นนะครับมันเป็นตัวกลางระหว่างไฟกับน้ำไงไม้นะครับวางบริเวณกลางห้องหรือมุมที่มีเครื่องร้อนๆเช่นเครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องเซฟเวอร์อะไรพวกนี้นะครับคุณไปวางนะครับอันที่3ครับนะคุณอย่าเปิดห้องนะครับนะคุณอย่าปิดห้องให้มันแน่นตลอดเวลานะคุณจะต้องมีการเปิดออกไปบ้างนะครับมีการหมุนเวียนพลังงานหมุนเวียนลมเข้ามาบ้างอาจจะติดพัดลมดูดอากาศไปก็ดีนะครับในห้องเพราะบางทีมันจะมีพวกมวลของสิ่งที่คุณมองไม่เห็นพวกกลิ่นของพวกเนี่ยกลิ่นของเครื่องเซฟเวอร์กลิ่นของเขาเรียกคลื่น EMF เป็นคลื่นนะครับเวลาเราเปิดคอมพิวเตอร์เปิดหน้าจอเปิดมือถือหรือเปิดอะไรเขาเรียกว่าคลื่น EMF เข้ามาแล้วยิ่งถ้ามันมีพัดลมมันมีการทำงานของไฟฟ้ามันก็จะมีกลิ่นออกมาบางๆซึ่งคุณไม่รู้ตัวเลยนะพวกนี้คุณต้องระวังนะครับนะคุณก็ต้องมีพวกเครื่องดูดอากาศไว้นะครับมันจะช่วยให้พลังงานไหลเวียนตลอดเวลานะครับนะหรือว่ามีเครื่องฟอกอากาศอันที่4ครับนะใช้โทนสีในการเสริมครับเพื่อเพิ่มเสถียรภาพนะครับพวกสีเบจสีน้ำตาลสีเทาอ่อนๆนะบนผนังหรือเฟอร์นิเจอร์คุณลองไปปรับดูนะหรือพนักพิมพ์พนักงานเนี่ย
คุณไปทำเป็นเป็นผ้านะเป็นผ้าครอบเบาะอะไรเงี้ยคุณลองไปปรับดูนะฮะตามแต่คุณเลยนะครับให้มันเข้าโทนที่ผมบอกนะครับเพราะว่าดินมันคือศูนย์กลางความเข้าใจนะแล้วทำให้คุณเนี่ยเป็นผู้ประสานไฟกับน้ำได้ดีนะครับนะก็หัวหน้าที่เข้าใจพลังงานเนี่ยไม่ต้องใช้เสียงดังไม่ต้องใช้อำนาจในการดูลูกค้ามันเป็นจังหวะของความนิ่งความสงบในการจัดการทีมครับเหมือนต้นไม้ใหญ่ที่มันไม่ต้องขยับเลยครับแต่ร่มเงาของมันทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ร่วมกันนะครับที่จะเต็มโอเคเอาละคำถามที่6ครับคำถามที่6ทักทายครับจริงค่ะโคมไฟหินเกลือช่วยได้ค่ะโอเคเดี๋ยวสักครู่นะครับเดี๋ยวขออนุญาตแชร์จัดการหน้าจอนิดหนึ่งนะครับโอเคเดี๋ยวนะขออนุญาตใครมีคำถามอะไรพิมพ์เข้ามาได้นะครับพิมพ์เข้ามาได้สอบถามในเรื่องของดวงแล้วก็ฮวงจุ้ยนะครับเพื่อให้เป็นวิทยาทานกับเพื่อนๆด้วยเนาะเพื่อเป็นวิทยาทานกับเพื่อนๆในการที่จะมาร่วมกันในการที่จะไปร่วมกันเปิดสิ่งต่างๆให้กับคนอื่นนะครับโลกทัศน์เนาะโลกทัศน์ของคนอื่นเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวขอแชร์นิดนึงเขาแชร์ยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับสักครู่นะฮะอันนี้ไม่ใช่อันนี้เป็นไลน์แอดอันนี้เป็นไลน์แอดเดี๋ยวแป๊บเดียวสักครู่นะครับเซตหลังเซตระบบนิดนึงก่อนโอเคเอาละโอเคสอบถามกันเข้ามาได้นะครับโอเคไปกันต่อครับไปกันต่อนะคำถามถัดมาครับคำถามถัดมาคอมเมนต์นะครับไม่มีนี่คอมเมนต์ไม่มีนะคอมเมนต์จริงค่ะคุณลิตเติ้ลวันฟาร์มโอเคคำถามที่6ครับคุณมิ้นนะคุณมิ้นFC inbox จากทาง Facebook นะครับอาจารย์หนูทำงานอยู่บริษัทเอกชนหนึ่งค่ะอยู่มาเกือบ7 ปีแล้วรู้สึกเหมือนโดนมองข้ามหลายคนเป็นอย่างนี้นะครับทั้งที่ช่วยวางระบบแทบทั้งหมดนะฮะพอถึงเวลาขึ้นตำแหน่งกลับเป็นคนอื่นที่ได้ไปเฉยเลยหนูไม่เข้าใจว่าหนูทำอะไรผิดหรือแค่หัวหน้าไม่เห็นผลงานของหนูคะโอเคอันนี้อาจารย์ก็เคยเป็นนะครับคุณมิ้นนะครับเรื่องนี้มันเจ็บจริงนะเรื่องนี้นะมันไม่ใช่เพราะว่าคุณไม่เก่งนะแต่เพราะว่าคุณเก่งจนคนมองไม่เห็นนะมันมีจริงในเชิงชีวิตและพลังงานธรรมชาติแล้วกันเนาะเราอธิบายอย่างนี้สิ่งที่เราเห็นทุกวันน่ะมันกลายเป็นสิ่งที่ถูกมองข้ามจริงไม่จริงมันเป็นกลายเป็นความเคยชินจริงไม่จริงเหมือนเสียงนาฬิกาที่ดังตลอดเวลาครับจนสุดท้ายเนี่ยเราหยุดได้ยินมันนั่นแหละนะอันตรายของความเคยชินมันเป็นอย่างนี้นะครับในตำรากลยุทธ์3ก๊กครับนะเขาเรียกสิ่งนี้ว่าปิดฟ้าข้ามทะเลนะเป็นสิ่งที่คุณโดนทีมงานหรือโดนคนเขาหักหลังเลยขาเก้าอี้นะครับมันเป็นการทำสิ่งใหญ่ในพื้นที่ที่คนคิดว่ามันไม่มีอะไรให้ระวังก็คือคุณก็ไม่เคยระวังใครถูกไหมนะครับขอเล่าหน่อยฉากนี้ครับนะฉากใน3ก๊กครับนะเขาบอกว่าลิบองแม่ทัพหนุ่มของซุนกวนนะครับเคยยึดเมืองเกงจิ๋วของกวนอูไปได้แบบไม่ต้องออกรบเลยนะถ้าใครเป็นแฟน3ก๊กคุณจะรู้ดีครับเพราะว่าลิบองเนี่ยเขาทำตัวเป็นคนเรียบง่ายนะจนกวนอูชะล่าใจเขาทำตัวเป็นคนแบบฉันไม่อะไรมากมายแต่ฉันยืนอยู่ข้างเธอนะครับนะในทุกวันกวนอูก็จะเห็นไอ้คนนี้เนี่ยฉันไม่ต้องกลัวอะไรมันละนะครับนะลิบองก็ยังมีการส่งของขวัญของกำนันมาให้เหมือนกับ
ไม่มีสงครามเกิดขึ้นนะลิบองนี่มันอยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับนะมันคอยจะยึดเมืองที่กวนอูเนี่ยเขาเฝ้าไว้นะครับนะลิบองก็ทำเงียบกวนอูชะล่าใจนะครับแต่พอกวนอูต้องไปออกรบทางเหนือแล้วนะครับนะในเมืองของตัวเองเนี่ยนะก็มีทหารอยู่แหละก็คิดว่าลิบองเป็นคงไม่ทำอะไรลิบองกลับเข้ามายึดเมืองเก่งจิ๋วเข้าไปในคืนเดียวครับ กวนอูพังเลยครับ ประมาณนั้นนะครับไม่ใช่เพราะว่าสู้ไม่ได้นะอย่างที่บอกครับมันเพราะว่าเราไม่รู้ว่าถูกเล่นนะถูกเล่นในที่ลับ ถูกเล่นในที่ลับเล่นงาน เอาคุณมิ้นในโลกความเป็นจริงนะครับนะของงานนะในโลกนะของงานเนี่ยมันไม่ต่างอะไรกันเลยครับกับที่เล่ามานี้นะครับนะบางทีเราอยู่ในองค์กรเนี้ยนานจนทุกคนคุ้นกับความสามารถของเรานะจนเขาไม่เห็นว่ามันมีค่านะพลังในฮวงจุ้ยเขาเรียกสถานะนี้ครับว่าไฟถูกดินกลบดินมันกลบไฟอะครับแต่ไฟมันยังมีความร้อนอยู่ถูกไหมนะไฟมันคือความโดดเด่นแต่ดินคือความมีระบบระเบียบนะเมื่อไฟมันถูกดินฝังเข้าไปนานๆนะครับแสงมันจะมอดนะแต่ความร้อนมันยังอยู่นะครับคนรอบข้างเลยไม่เห็นค่านะครับเห็นแค่ระบบมันไปได้ดีนะมันไม่เคยเห็นแสงคุณเลยสิ่งที่ควรทำครับมันมี4ข้อนะเปิดไฟในตัวคุณเองครับอันแรกเลยครับคุณต้องโชว์ผลงานนะในเชิงภาพครับเช่นสรุปรายงานหรือแดชบอร์ดนะให้เจ้านายของคุณเนี่ยเห็นเป็นรูปธรรมมากขึ้นนะครับทำเป็นรายงานจริงๆนะเพราะในยุคนี้เนี่ยทำดีแต่ไม่พูดนะอาจจะเท่ากับไม่มีอยู่จริงๆนะอันที่2ครับเคลื่อนไหวในความนิ่งเป็นธาตุน้ำแต่คุณเคลื่อนไหวนะครับให้สังเกตนะครับสังเกตโอกาสใหม่ๆมารอบตัวนะครับอย่าอยู่แค่ในโครงสร้างเดิมครับนะน้ำมันไหลได้ทุกทางครับคนที่รู้จักปรับตัวเองจะไม่ตกค้างในระบบเวลาคุณทำงานปัจจุบันนะคุณจะต้องมีความปรับตลอดเวลาน้ำคือการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงปรับตัวนะเวลางานที่คุณเคยทำเดิมๆถ้ามันมีเทคโนโลยีอะไรใหม่ๆยิ่งตอนนี้มันมี AI มันมีนู่นนี่นั่นคุณก็ต้องเอามาเข้าประกบสร้างเป็นนวัตกรรมตัวใหม่นวัตกรรมก็คือปรับจากของเดิมขึ้นมาเป็นสิ่งใหม่ๆขึ้นมานะครับแต่ว่ามันจะต้องมีผลงานที่ดีขึ้นหรืออะไรคุณก็ว่ากันไปนะครับอันต่อมาครับนะคุณจะต้องใช้ธาตุไม้ครับธาตุไม้ก็คือการเรียนรู้ทักษะใหม่ๆเพิ่มเติมทักษะตัวเองนะครับนะเพราะว่าต้นไม้เนี่ยมันไม่ต้องตะโกนให้ใครเห็นนะครับแค่เติบโตต่อหน้าออกดอกออกผลคนก็จะเห็นละคุณทำตัวเป็นธาตุธาตุไม้ซะอันสุดท้ายครับจัดพื้นที่ทำงานใหม่ก็คือจัดฮวงจุ้ยในละฮะนะฮวงจุ้ยนะโต๊ะคุณอยู่มุมอับหรือเปล่ามืดหรือเปล่านะทึบหรือเปล่านะครับหรือว่าใกล้ถังขยะหรือเปล่านะถ้านั่งติดผนังเกินไปไม่มีแสงเข้าเลยคุณก็จะเหนื่อยทั้งกายและใจนะครับนะลองย้ายโต๊ะมาให้มันอยู่ในมุมที่มันมีแสงนะหรือติดแสงติดโคมไฟบ้างนะครับลองย้ายโต๊ะมานะเพราะว่าแสงที่ส่องถึงโต๊ะเราเนี่ยนะครับมันคือพลังที่ส่งถึงชีวิตนะครับคุณมิ้นจำไว้นะคุณมิ้นนะการโดนมองข้ามนะครับไม่ได้แปลว่าเราไม่มีค่านะแต่มันหมายถึงเราซ่อนแสงของเราไว้ในระบบที่มันเงียบเกินไปนะครับคนที่ชนะในสนามชีวิตไม่จำเป็นที่จะต้องตะโกนนะครับแต่ต้องรู้ว่าตอนไหนควรส่องและตอนไหนควรนิ่งนะเหมือนกับลิบองที่ใช้ความเงียบนะครับนะยึดเมืองเกงจิ๋วที่กวนอูเฝ้าไว้ได้นะครับโดยไม่ต้องเสียกำลังทหารเลยนะครับนะแต่ในทางกลับกันนะถ้าเราจะนิ่งจนลืมประกาศตัวเองไปนะครับเราก็จะกลายเป็นเหมือนกับกวนอูครับเพราะว่าแพ้โดยไม่รู้ว่าตัวเองแพ้เข้าใจปะนี่แหละครับอย่าปิดฟ้าเหนือหัวตัวเองครับเปิดแสงเล็กๆของคุณให้เห็นโลกนะครับแล้วฟ้าจะเปิดทางให้คุณเองชี้ชัดจะเต็มนะครับโอเคนะนี่แหละครับชีวิตนะชีวิตของมนุษย์เงินเดือนนะครับมนุษย์เงินเดือนนะครับทำงานกันอะไรกันรายงานเท่ากับทำงานแต่ไม่รายงานไม่ทำงานนะบางคนไม่ทำงานก็ไม่รายงานก็มีนะแต่เขาก็ได้ผลงานคุณมาลีสุกเกษมคุณว่าจริงไหม บางคนเดินไปเดินมานะทำงานทั้งวันได้1,500เดินไปเดินมารับ5,000 จริงไหมนะชีวิตมนุษย์เงินเดือนก็อย่างนี้แหละครับฉะนั้นอย่างที่ผมบอกอย่าให้ดินกลบครับคุณต้องใช้นวัตกรรมใหม่ๆนู่นนี่นั่นใหม่ๆนะ
บางทีคุณจะทำรายงานขึ้นมาเนี่ยนะบางทีคุณจะทำรายงานขึ้นมาหาหัวหน้าเนี่ยบางทีคุณอาจจะต้องใช้อะไรพรีเซนต์เช่นเดี๋ยวนี้เขาใช้เป็นคลิปใช้ AI พรีเซนต์ทำเป็นบทสรุปคุณก็ใช้คลิป AI พรีเซนต์เป็นบทสรุปคุณก็ส่งให้หัวหน้าเลยส่งให้ทีมงานทั้งหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยเหมือนที่คุณเคยทำมาก่อนนะคุณทำอะไรอะทำ AI นะส่งทำเป็นคลิปนะส่งให้คลิปให้พนักงานให้เขาดูนู่นนี่นั่นว่าตอนนี้ระบบมันอย่างงี้อะไรก็ว่ากันไปลงในใบประกาศแล้วอย่าลืมลงชื่อคุณว่าชื่ออะไรนะมาลีสุกเกษมอะไรก็ว่านไปอะไรอย่างเงี้ยให้คนเห็นชื่อคุณโอเคป่ะโอเคครับคำถามที่7ครับโอ้นี่เราไลฟ์กี่ชั่วโมงแล้วเนี่ยกี่นาทีเนี่ยโอ้เดี๋ยวอาจจะต้องประมาณสักชั่วโมงกว่านะวันนี้เดี๋ยวอาจจะต้องนะโอเคอันนี้คำถามที่7ครับคุณต่อนะใช้ไลน์ว่า tor.office นะครับส่งข้อความทางไลน์ official มานะครับผมเป็นคนขยันมากครับแต่ทำไมยิ่งทำยิ่งเหนื่อยงานที่ตั้งใจกลับไม่ค่อยเห็นผลเหมือนคนอื่นทั้งที่ผมเริ่มก่อนทำก่อนรู้สึกหมดไฟแต่ก็ยังต้องฝืนใจเพราะไม่อยากให้ใครว่าล้มเหลวแบบนี้ต้องปรับอะไรในดวงหรือไม่ครับสำหรับคุณต่อนะไม่ได้แจ้งวันเดือนปีเกิดนะแล้วเวลาเกิดมาผมขอตอบเป็นกลางๆแบบนี้ในเชิงฮวงจุ้ยนะครับว่าดวงก็เป็นองค์ประกอบหนึ่งในชีวิตนะเป็นแนวทางในการเดินมันเป็นเหมือนเงากรรมครับดวงนะอย่างที่ผมบอกว่าเปรียบเสมือนเงากรรมนะที่ฉายผ่านการเวลาครับนะถ้าเราเป็นชาวพุทธเราเชื่อเรื่องดวงเนาะมันก็เหมือนกับอดีตชาติโอ้โหหลายร้อยหลายพันหลายหมื่นหลายล้านปีเราทำอะไรมาไม่รู้จนมาเป็นตัวเราในปัจจุบันโอเคป่ะเมื่อเรารู้ครับเราเข้าใจแล้วเราก็จะปรับมันได้ครับแต่ถ้าเราไม่รู้เรายังสามารถดูสิ่งแวดล้อมรอบตัวเราได้ครับถ้าเราอย่างคุณต่อศักดิ์เนี่ยอย่างคุณต่อเนี่ยไม่ใช่ศักดิ์เนอะ ขอโทษที่เสริมคำว่าศักดิ์อย่างคุณต่อเนี่ยเสริมเข้ามาครับว่าตัวเองไม่ได้ส่งวันเดือนปีเกิดมานะคุณดูสิ่งแวดล้อมได้ครับเพื่อปรับสมดุลในชีวิตได้ทุกที่ทุกท่านสามารถดูสิ่งแวดล้อมได้นะครับในทางฮวงจุ้ยครับอาจารย์ผมเคยสอนไว้ว่าชัยภูมิเป็นเช่นไรคนเป็นเช่นนั้นครับถ้าชัยภูมิมันอับมันมืดมันอึมมันครึมดูได้เลยครับที่นั้นนะครับคนอยู่นะจะต้องเป็นคนที่แบบความคิดไอเดียตันนะแล้วก็ที่นั่นจะต้องมีในเรื่องของการลักเล็กขโมยน้อยนะการทุจริตในหน้าที่ตรงนั้นต้องมีนะครับผมไปดูทั้งร้อยเราเจอมาหมดนะครับมันเป็นบรรยากาศที่มันเอื้อให้ทำแบบนั้นไงฮะโอเคป่ะในกรณีคุณต่อนะครับนะคุณต่อเมื่อเรารู้พวกนี้แล้วฮะเราจะใช้หลักวิชาของฮวงจุ้ยสิ่งแวดล้อมแล้วก็ชัยภูมิปาน8นะซึ่งมีโอกาสก็จะมาคุยอีกทีนึงชัยภูมิก็คือหลักของชัยภูมิว่าสิ่งแวดล้อมเรามีอะไรฮวงจุ้ยนะครับปาน8ก็คือแต่ละทิศมันเป็นทิศอะไรมันเป็นพลังงานอะไรเข้ามาเราจัดอะไรไปชนมันหรือเปล่าไปดีไปส่งเสริมเขาหรือทำลายปะทะนะครับแล้วก็ความเป็นหยินหยางนะครับแล้วก็วงจรเบญจธาตุเข้ามาพิจารณาครับสิ่งสำคัญเลยครับถ้าไม่รู้อะไรเลยพื้นฐานครับที่ผมเคยบอกนะใครเคยติดตามช่องคนค้นดวงมาเนี่ยนะครับโล่งโปร่งสะอาดโอเคป่ะโล่งโปร่งสะอาดเป็นพื้นฐานเลยนะครับทุกทิศทุกจุดนะผมก็มีเพื่อนมีพี่นะครับหลายๆที่นะครับโล่งโปร่งสะอาดนะจัดมาจะเป็นปีแล้วก็ยังไม่เรียบร้อย แต่ไม่เป็นไรครับเราเชื่อมั่นในศักยภาพของคุณนะครับเอาโอเคเอาคุณต่อคุณต่อมาเรามาคุยกันกรณีนี้ของคุณต่อครับมีอาการเหนื่อยแต่ไม่เห็นผลเป็นยังไงครับในทางชัยภูมิแล้วก็พลังงานธาตุครับนะมักเกิดจากพลังธาตุไฟมันมากเกินไปแต่น้ำมันไม่หล่อเลี้ยงมันก็เลยทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยนะครับไฟมันคือความขยันความทะเยอทะยานนะครับนะน้ำคือการพักการปรับตัวครับนะแล้วก็ความไหลลื่นนะเมื่อไฟทำงานโดยไม่มีน้ำครับก็เหมือนกับเตาเผาที่ทำงานโดยไม่มีน้ำหล่อเย็นมาหล่อนะเหมือนรถรถยนต์คุณเห็นไหมรถยนต์มันสร้างความพลังงานความร้อนเยอะแยะมากมายมันก็ต้องมีหม้อน้ำถูกไหมถ้ามันไม่มีหม้อน้ำเนี่ยเครื่องยนต์มันก็จะฮีทนะใครเคยเครื่องยนต์ฮีทบ้างหม้อน้ำขาดหม้อน้ำรั่วมันก็จะระเบิดมันก็จะพังมันก็จะทำให้รถคุณวิ่งไม่ได้เพราะมันอาศัยพลังน้ำหล่อเย็นเนี่ยมันจะทำให้ความร้อนมันไม่ฮีทเกินไปเห็นไหมมันไม่ไหลลื่นนะครับเมื่อไฟมันทำงานโดยไม่มีน้ำอย่างที่ผมบอกเนาะมันก็จะเผาไหม้เลยนะครับเรามาดูวงจรของการก่อเกิดกำเนิดเบญจธาตุบ้างนะครับน้ำไม้ไฟดินทองอย่างที่ผมบอก
น้ำก่อเกิดไม้ไม้ก่อเกิดไฟไฟก่อเกิดดินดินก่อเกิดทองนะฮะทองก่อเกิดน้ำนะแต่ถ้าน้ำขาดไฟจะขาดแรงส่งจากธาตุไม้นะแต่สุดท้ายไฟมันก็จะเผาตัวเองครับนะจนเป็นขี้เถ้าไม่มีแรงเหลืออย่างที่คุณต่อเป็นนะฮะในทางกลับกันนะครับนะในทางกลับกันวงจรพิฆาตนะครับก็คือน้ำดับไฟนะไฟเผาทองนะทองตัดไม้ไม้ดูดซับดินให้ดินมันสูญสลายดินดูดซับน้ำให้น้ำมันแห้งนะมันเป็นวงจรพิฆาตวงจรทำลายเมื่อเราเข้าใจมันนะฮะเราจะบริหารเรื่องของทิศทางเรื่องของฮวงจุ้ยเบญจธาตุได้ครับคราวนี้เรามาปรับสมดุลคุณต่อบ้างจะปรับยังไงครับคุณต่อนะคุณสำหรับข้อแรกครับนะปรับฮวงจุ้ยนะฮะเติมธาตุน้ำนะให้ไฟมันสมดุลครับนะมากไปก็ไม่ดีไฟดับนะเพิ่มองค์ประกอบของน้ำในโต๊ะทำงานครับเช่นแก้วใส่น้ำน้ำพุเล็กๆวอลเปเปอร์ภาพสีน้ำนะสีฟ้าสีน้ำเงินนะครับนะการตั้งโต๊ะทำงานนะครับที่มีไฟสีขาวสว่างจ้ามากเกินไปบางทีเนี่ยหรือหน้าจอเนี่ยบางทีควรจะปรับนะปรับหน้าจอปรับแสงสว่างให้มันลดน้อยลงอันนี้คือการเติมธาตุน้ำลดธาตุไฟอันที่สองครับปลูกธาตุไม้นะให้มันเป็นเชื้อไฟที่ดีนะครับก็คือเอาต้นไม้ให้มันมีสีเขียวอ่อนนะครับนะเป็นพวกต้นว่านอะไรว่านเหลียกทรัพย์ว่านวาสนาอะไรก็ว่ากันไปนะมันจะช่วยทำให้จิตใจมันเบาลงนะครับนะต้นไม้มันคือแรงบันดาลใจจังหวะเติบโตของธรรมชาติโอเคป่ะอันต่อมาครับสร้างขอบเขตนะด้วยธาตุดินนะครับนะตั้งธาตุดินคืออะไรครับความมั่นคงนะตั้งเวลาทำงานพักให้ชัดเจนเวลาพักก็คือต้องพักทำงานก็คือทำงานนะคุณไม่ปนกันนะครับเพราะดินมันคือโครงสร้างแล้วก็ขอบเขตนะครับเมื่อดินมั่นคงไฟก็จะลุกลามนะจนหมดแรงนะครับนะอันที่สี่ครับนะชำระพื้นที่มันเป็นหินนะพื้นที่ที่มันเป็นหินนะเป็นหยางให้มันสมดุลครับหากพื้นที่ไหนที่มันเป็นหินมากเกินไปหินก็คือความเงียบความนิ่งความมืดก็เพิ่มไฟให้มันอันไหนที่มันสว่างเกินไปก็ไปลดไปปรับทำให้มันสว่างจ้าเนี่ยให้มันเบาลงนะอันต่อมาครับในทางจิตใจเนี่ยคุณต่อไม่จำเป็นที่จะต้องเร่งนะแต่ต้องไหลไปตามน้ำเคยได้ยินไหมไฟที่ถูกน้ำหล่อไว้ฮะจะทำให้เกิดความอบอุ่นในทางวิทยาศาสตร์นะแต่ไฟที่มีน้ำน้อยเนี่ยมันจะกลายเป็นเท่าฐานนะการพักไม่ใช่ความพ่ายแพ้นะฮะแต่มันคือการใช้พลังงานให้พลังงานกลับมาสมบูรณ์เหมือนเดิมมันจะต้องพักบ้างนะครับนะเพราะในธรรมชาติไม่มีสิ่งใดที่มันอยู่กับที่มันจะต้องไปตลอดเวลามันหยุดบ้างแม้แต่ดวงอาทิตย์เขายังมีวันหยุดพักประมาณนั้นนะครับสรุปสั้นๆครับถ้าไฟคือความพยายามน้ำก็คือสตินะคุณต่อนะเหนื่อยไม่ใช่เพราะว่าดวงไม่ดีนะครับแต่เพราะว่าวงจรชีวิตของคุณมันขาดน้ำมันไม่ได้พักผ่อนนะเติมน้ำให้สักนิดแล้วชีวิตก็จะกลับมาชี้ชัดจะเต็มโอเคนะครับโอ้วันนี้เยอะมากนะครับโอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับคนดวงนะโอ้โหวันนี้เราค่อนข้างที่จะใช้เวลาข้อมูลเยอะนะครับเพราะว่าการดูดวงเนี่ยการดูดวงตรวจดวงชะตาอะไรพวกนี้นะครับมันต้องค่อนข้างใช้เวลาจริงๆนะ FC นะทุกท่านเพราะเวลาผมไปดูแต่ละที่เนี่ยถ้ามี FC หลายท่านครับเคยตามผมไปเนาะหรือไปดูเนี่ยผมใช้เวลาไม่ต่ำกว่าชั่วโมงถึง3ชั่วโมงนะครับในการดูจริงๆแล้วเนี่ยการตรวจดวงชะตาการดูโชคชะตาดูอะไรเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องงมงายนะแต่ว่ามันไปเจอคนที่ไปเจอพวกกลุ่มวิชาชีพที่มันทำให้ชีวิตมันทำให้อะไรหลายๆอย่างเนี่ยมันแย่นะครับจริงๆผมว่านะถ้าสินแสหมอดูหรืออะไรนี่นะเขายิ่งดูเหมือนผมเนี่ยเรียกตัวผมแล้วกันไม่เอาไปเทียบใครแล้วกันตัวผมเนี่ยยิ่งดูผมก็จะยิ่งมีความรู้สึกอยากจะสันโดษมีความรู้สึกว่าดวงคนเรามันเป็นอะไรที่มันน่าปรงตกจริงๆนะก็ต้องใช้ความรู้สึกนะครับในการดูแล้วก็เราอยากเก็บไว้นะไม่อย่างนั้นเนี่ยมันจะโอ้โหคุณเครียดจริงๆนะบางทีมันเครียดเพราะว่าบางทีมันไปดูเขาแล้วเราอยากจะแก้ให้เขาไงนะครับประมาณนั้นทุกครั้งที่เรามาค้นดวงเปิดคลินิกกันนะครับผมก็อยากจะให้คุณจำไว้นะฮะอยากให้คุณจดจำไว้เลยว่าเราไม่ได้มาดูดวงเพื่อกลัวอนาคตของเรานะฮะ
เราไม่ได้ดูดวงเพื่อกลัวอนาคตแต่เราดูดวงเพื่อเข้าใจปัจจุบันของตัวเองให้ลึกซึ้งมากขึ้นครับนะเพราะดวงมันคือแผนที่ชีวิตนะดวงมันคือแผนที่ชีวิตแต่ใจของเราเนี่ยมันคือผู้ขับเคลื่อนเส้นทางนั้นครับนะฟ้ามันคือจังหวะดินคือพลังครับและก็ใจมันคือการตัดสินของเรานะฮะเราจึงต้องเรียนรู้ทั้ง3เรื่องนะเพื่อให้ดวงชะตามันเดินไปในถูกทิศถูกทางแผนที่นะครับไม่ใช่เพียงเพราะว่าโชคช่วยนะแต่เพราะว่าเราจัดพลังได้ถูกที่ถูกทางนะครับในทางโหราศาสตร์นะครับเราเข้าใจเวลาในทางโหราศาสตร์จีนเราเข้าใจพลังธาตุส่วนในฮวงจุ้ยเบญจธาตุเราเข้าใจความสมดุลนะเมื่อทุกอย่างมันมาผสมลงตัวมันจะกลายเป็นสมดุลหยินหยางครับนะดูดวงเพื่อรู้และเข้าใจชีวิตครับเพื่อบริหารและจัดการชีวิตและเพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตให้มันดีขึ้นนะครับให้สมกับสมดุลนะฮะให้เกิดความสมดุลฟ้าดินแล้วก็จิตใจเรานะครับบ้านร่มเย็นธุรกิจรุ่งเรืองชีวิตจะไม่ตกอยู่ไปในจังหวะที่ไม่ดีและเราจะสามารถปรับชีวิตของเราให้มันอยู่ในจังหวะที่ดีได้ครับผมแจ็คกี้คนดวงนะครับวันนี้นะครับเราต้องขอบคุณ FC นะฮะขอบคุณ FC ของเรานะครับไม่ใช่ FC เลยผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการนะครับนะสำหรับอันแรกครับวันนี้เรามีพัดลม2อันนะครับอันนี้เป็น FC เป็นพัดลมที่มือถืออันแรกก็จะเป็นแบบซอฟต์สบายหน่อยนะครับมีจอ LED นะครับเปิดได้100ระดับนะครับก็โอเคระดับหนึ่งเลยนะครับอันนี้เป็นพัดลมที่มือถือที่ใช้ได้เบาบางนะครับส่วนอีกอันหนึ่งนะครับนะเพิ่งถอยมาเป็นยี่ห้อสมาร์ทโฮมตัวนี้นะครับสมาร์ทโฮมตัวนี้นะก็สามารถปรับแรงลมได้199ระดับตัวนี้นะสมาร์ทโฮมเนี่ยคุณดูระดับลมตัวนี้คุณดูนะเห็นยังอันนี้คือลมของเครื่องใหญ่นะส่วนเครื่องนี้ครับนะคุณดูเห็นยังเห็นยังยังเห็นยังเนี่ยมันแบบแต่มันจะมีแรงลมเยอะมากนะอันนี้เนี่ยเขาใช้ซอฟต์แต่อันนี้เนี่ยถ้าใครสนใจก็โอ้โหแรงจริงๆเนี่ยคุณดูเนี่ยแรงได้ใจจริงนะครับนะของสมาร์ทโฮมนะเขารับประกัน3 ปีนะคุณก็ไปช็อปมาได้นะครับอันนี้ก็น่าสนใจตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งครับก็จะเป็นไมค์นะที่คุณได้ยินเสียงไอ้แจ็คคนดวงเนี่ยนะครับแจ็คกี้คนดวงเนี่ยคุณจะเห็นเนี่ยเป็นไมค์2ตัวนะยูพิกวันยูพิกทูยูพิกวันก็มีไมค์ตัวเดียวยูพิกทูก็มี2ไมค์อันนี้นะครับเอาไว้สัมภาษณ์เอาไว้พูดคุยกับเพื่อนได้แล้วก็มีตูดสำหรับที่จะไปชาร์จจะไปคอนเน็กกับเครื่อง iOS และ Android ได้นะครับอันนี้ก็ทำให้คนดวงนะครับคุยกับคุณได้ชัดเจนมากขึ้นอีกตัวหนึ่งครับนะก็จะเป็นอันนี้เป็นกระดิ่งเรียกทรัพย์นะครับนะเขาเชื่อว่าเรียกทรัพย์อะไรฮะทรัพย์ก็คือสุขภาพกายสุขภาพใจครับฟังแล้วเป็นไงเพราะไหมนะครับเห็นไหมเพราะไหมเอาไว้ติดประตูนะครับเปิดประตูบ้านนะครับเปิดประตูบ้านเปิดประตูบ้านอย่างเงี้ยนะอีกตัวหนึ่งครับนะอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวนี้ครับโคมไฟหินเกลือนะครับโคมไฟหินเกลือใครสนใจก็ติดต่อนะครับติดต่อเข้ามาได้นะครับนะโคมไฟหินเกลือเนี่ยมันก็จะมีประโยชน์หลายอย่างนะครับสามารถตกแต่งออฟฟิศนะสร้างความอบอุ่นนะครับให้กับทางครอบครัวสร้างความอบอุ่นให้กับชีวิตชีวานะเขามีการทดสอบกันมาแล้วมันเป็นเกลือจริงๆนะครับมันเป็นเกลือจริงๆนะที่มันสามารถที่จะทางวิทยาศาสตร์เขาทดสอบกันมาแล้วนะครับทางวิทยาศาสตร์ทดสอบกันมาแล้วนะครับว่าตัวนี้เนี่ยมันช่วยให้ผ่อนคลายนะครับแล้วก็ช่วยดักจับฝุ่นได้ในระดับหนึ่งเพราะมันมีประจุลมออกมานะครับเวลาเปิดพัดลมข้างในมันจะมีความร้อนนะครับก็สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับเข้ามาได้นะแล้วก็จะมีเลิกในการตั้งทิศทางการตั้งนะครับก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับโอเคนะครับสำหรับวันนี้นะฮะผมนะครับแจ็คกี้นะครับคนดวงนะครับก็ต้องพูดคำว่านะครับลาไปก่อนนะพบกันใหม่ครับนะในรายการคลินิกคนดวงปรับบ้านปรับธุรกิจปรับชีวิตนะครับกับผมแจ็คกี้นะครับคนดวงชี้ชัดจะเต็มครับสวัสดีครับ